นานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะกันเป็นประจำไม่ได้ทำไมเดินนำหน้าฉันล่ะฉันเป็นสามีเป็นช้างเท้าหน้าต้องเดินนำหน้าสิชะก็เท้าหน้าอย่างเธอเดินหลงนี่นาฉันน่ะรู้ทางไปบ้านแม่จันดีหรอนี่มาทางนี้เฮ้ยไปทางที่ฉันเดินก็ถึงเหมือนกันละนะเธอน่ะช้างเท้าหลังอย่าริอ่านมาเถียงต้องเถียงสิก็ทางที่เธอเดินน่ะมันอ้อมเราต้องรู้จักประหยัดเวลามัวแต่ทะเลาะกันอยู่นั่นน่ะพอดีไปขายของไม่ทันเอาก็ใครชวนทะเลาะล่ะฮะใครก็เธอแหละพูดอะไรไม่ฟังเอาแล้วทำไมต้องฟังด้วยเราเฮ้ยแหมสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะกันเสมอจนเป็นที่เบื่อหน่ายของเพื่อนบ้านโอ้ยพอเถอะครับลุงป้าทั้งสองทำไมมัวทะเลาะกันป่านนี้ไปถึงบ้านยายจันนานแล้วนะครับแล้วมันเรื่องอะไรของเธอล่ะไปก็ได้ไปเอ้าเดินหน้าอีกแล้วฉันไปก่อนสิอ้าวผิดละบอกว่าทางนั้นน่ะมันอ้อมดันทุรังจริงๆดันทุรังยังไงพูดดีๆนะเดี๋ยวสวยเดี๋ยวปัดเหนียวเศรษฐีในหมู่บ้านนั้นฟังเรื่องสองสามีภรรยาที่เพื่อนบ้านมาเล่าก็แปลกใจยิ่งนักอย่างนี้ก็มีด้วยทะเลาะกันว่าใครเดินหน้าเดินหลังสองคนนี้ทะเลาะกันได้ทุกเรื่องแหละครับไปขายของก็เถียงกันไปงานบุญไปงานรื่นเริงก็ทำให้เสียบรรยากาศเพราะไปตะโกนโวกเวกเถียงกันตลอดเลยครับท่านข้ามีเงินเยอะอยากจะลองทดสอบดูหน่อยโบราณเขาว่าเงินน่ะแม้แต่เหล็กยังง้างออกได้หมายความว่าเงินซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างข้าอยากจะรู้ว่าเอาเงินจ้างสองคนนั่นให้หยุดทะเลาะกันได้ไหมนี่เดี๋ยวเธอช่วยเป็นธุระหน่อยก็แล้วกันเนาะจบ